อแบบพาเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้แม่อูก็อยู่ในสวนหลังบ้านหรือหน้าบ้านของแม่อูเองนี่แหละนะคะแล้วก็จะไปหาเด็กๆกันไม่รู้ว่าเด็กๆไปไหนเนาะอุ้ยเจอพี่เฟิร์นคนแรกเลยทำอะไรอยู่คะลูกกินขนมอะไรคะแล้วเพื่อนๆหนูไปไหนคะลูกเพื่อนๆทำอะไรเนาะอุ้ยไปดูดิเพื่อนๆเขาเข็นอะไรกันน่ะไปดูดีกว่าเฟิร์นทำอะไรกันคะลูกโอ้ไปเอาของใครมาคะโอ้รถคันนี้นะคะเท่มากเลยนะคะแล้วทำไมให้น้องเชเบตขึ้นนะคะเพราะว่าอันนี้ของอ๋อหนูก็อยากเล่นเหรอคะออกกำลังกายนะคะลูกเหมือนรถถังเลยนะคะรถถังคันนี้ต้องเป็นใครนั่งคะจริงๆแล้วลุงอะไรคะลุงอะไรคะลุงตู่ค่ะโอ้แล้วคันนี้ต้องเป็นลุงตู่นั่งนะคะทำไมต้องเป็นลุงตู่คะพี่เฟอร์เพราะอะไรคะลุงตู่เป็นอะไรคะตู่ประยุทธ์อ๋อลุงตู่ประยุทธ์อ๋อลุงตู่เป็นประยุทธ์นะโอเคไปอ่ะเหนื่อยไหมคะโอ้ยดูเด็กๆนะคะไปเอารถใครมาเล่นก็ไม่รู้นะคะมันจอดทิ้งไว้ที่สวนเป็นเวลา1 อาทิตย์แล้วนะคะก็ยังไม่มีคนมาเอาเด็กๆก็เลยเอามาเล่นกันนะคะเหนื่อยไหมคะพี่อมเล็ตพี่ตังเหนื่อยไหมคะไม่น่าเหนื่อยนะลูกแบบเนี้ยหนูใช้ขาไถอ๋ออ้าวระวังนะคะนู่นไงพ่อตองไปไหนคะพ่อตองไปซักผ้าเหรอคะพ่อตองไปไหนคะน้องเฟอร์บี้บอกพ่อตองเสี่ยงติดโควิดค่ะเอาผ้าไปซักนะคะสรุปพ่อตองติดโควิดไหมคะลูกอ้าวเขาบอกว่าไม่ให้ต่างๆกินขนมเดี๋ยวเสี่ยงติดโควิดใช่ไหมลูกอ้าวอ๋อไปเร็วลูกไปเร็วไปหาเพื่อนๆแล้วลูกเร็วเดี๋ยวแม่อูนะคะจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าพ่อน็อตกับพ่อแบงค์ทำอะไรอยู่นะคะแม่เหมยฝากดูเด็กด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่อเอ็มนะคะซึ่งซื้อมานานมากแล้วแต่ยังไม่ติดทะเบียนรถนะคะอันนี้นะคะแม่อูก็เดินออกมาอ่อยๆนิดนึงนะคะแล้วก็แกล้งใส่ทะเบียนรถนะคะแล้วก็2 คนนี้เขาก็จะมาช่วยแม่อูค่ะนี่ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ20 นาทีแล้วนะคะแค่ใส่ป้ายทะเบียนรถยังไม่เสร็จเลยนะคะดูไม่ทำให้ ไม่ได้นะคะทำแล้วต้องทำเลยนะคะใกล้เสร็จยังคะเท่าไหร่คะเนี่ยเท่าไหร่คะ20 บาทโอเคเอาไปเลยค่ะโอเคเอาไปเลยค่ะนี่นะคะรถพ่อเอ็มนะคะซื้อมาเป็นเวลา3 เดือนแล้วนะคะป้ายทะเบียนรถก็ไม่ติดนะคะก็มี2 คนนี้นะคะหล่อไม่หล่อแต่หล่อหน้าตาหล่อไม่หล่ออันนี้ไม่รู้นะคะแต่ติดใจหล่อมากเลยนะคะโอเคเราไปหาเด็กๆดีกว่าเด็กๆค่ะเฟอร์บี้พ่อตองเรียกลูกพ่อตองเรียกอะไรก็ไม่รู้ค่ะอุ้ยมีน้องคิตตี้ด้วยอุ้ยฝนตกแล้วเพื่อนๆแม่เมยคะฝนตกแล้วค่ะเด็กๆฝนตกแล้วลูกฝนตกแล้วเร็วเสียดายไหมฝนตกแล้วนะลูกดูโอ้ยตังก็เสียใจอุตส่าห์มาหาเพื่อนนะคะใจจังเลยอ่ะตำก็อดกินเสียใจไหมออมเล็ตฝนตกหิวข้าวแล้วเหรอทำไงดีหิวข้าวแบบนี้เราต้องไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวกันไหม Okay. ไปไหมเดี๋ยวมอไปดูไดโนเสาร์กันดีกว่า